ไปดูหมาที่น่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวแนะนำชื่อกันครับผมชื่อใบบัวนะครับวันนี้ผมจะมาพาแล้วนี่ใครครับนี่ใครแล้วนี่ใครอันนี้คือพี่ฟางครับเป็นเจ้าของหมาทั้ง2 ตัวครับเราจะพาน้องงูอยู่นี่พาทุกคนเนี่ยไปดูกับไปรู้จักกันน้องหมาทั้ง2 ตัวที่น่ารักที่สุดในประเทศไทยครับตัวแรกเลยครับมาครับนี่ปูนะครับปูเนี่ยเป็นตัวหมาที่น่ารักที่สุดตัวแรกแล้วเขาเนี่ยมีนิสัยที่กลัวน้ำมากเลยครับแล้วเข้าไปกัดหนูกัดหมากัดไก่กัดทุกตัวครับแล้วมาดูอีกตัวหนึ่งกันนะครับตัวนี้นะครับมันไม่ชอบแสงครับมันไม่ชอบแสงครับเพราะว่ามันนะครับจะมองไม่เห็นมันจะแสบตาครับโอเคน้องร้องอย่าพบในคลิปหน้าบายและอย่าบ๊ายบาย